หัวก็จะอยู่ข้างล่างนะคะเพื่อนๆค่ะเราก็ตัดมาเป็นตรงนี้ค่ะนี่ค่ะเกาะเลย3-4 ต้นนะคะนี่ค่ะมันติดกันค่ะทำไงเอานี่ค่ะลึกนะคะหัวใหญ่เขาจะอยู่ข้างล่างนู่นค่ะต้องแกะหาจะหลอกเลยค่ะมีเอาไว้นะคะนี่ค่ะ3 ต้นอย่างงามเลยอย่างเงี้ย